วัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่มหานครนิวยอร์กเมืองแห่งความร่ำรวยหรูหราคุณผู้ชมทราบไหมคะนิวยอร์กเป็นเมืองที่มีอภิมหาเศรษฐีอาศัยอยู่ 25,000 คนเยอะที่สุดในโลกค่ะแต่ละคนนะคะก็มีทรัพย์สินไม่ต่ำกว่า900 ล้านบาทหรือแม้แต่คนนิวยอร์กธรรมดารายได้แต่ละปีเฉลี่ยนะคะอยู่ที่2 ล้านบาทเลยค่ะแต่นิวยอร์กนั้นไม่ได้ร่ำรวยด้วยเงินทองอย่างเดียวยังมั่งคั่งด้วยสิ่งก่อสร้างสวยงามตระการตามีตึกสูงระฟ้ารูปทรงสวยงามเรียงรายให้คนมาชื่นชมมีถนนหนทางกว้างใหญ่ให้ทั้งรถทั้งคนสัญจรสะดวกสบายมีอนุสาวรีย์มีรูปปั้นหอศิลป์พิพิธภัณฑ์อีกนับไม่ถ้วนเลยล่ะค่ะตรงนี้นะคะทำให้นิวยอร์กเป็นเมืองที่เพียบพร้อมด้วยสถานที่พักผ่อนหย่อนใจระดับโลกแต่นอกจากสิ่งก่อสร้างป่าคอนกรีตที่พูดถึงแล้วนะคะนิวยอร์กเนี่ยยังมีปอดสีเขียวที่งดงามจนมีชื่อเสียงทั่วโลกแล้วก็โด่งดังจนเป็นโลเคชั่นที่มีภาพยนตร์มาถ่ายทำเยอะที่สุดในโลกด้วยค่ะมาค่ะวันนี้เราจะไปที่นั่นกันตอนนี้นะคะเราเดินตามถนนฟิฟท์อเวนิวมาเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมในที่สุดมาถึงใจกลางเกาะแมนฮัตตันแล้วตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของแลนด์มาร์คสำคัญมากๆมีชื่อเสียงทั่วโลกไม่มีใครไม่รู้จักนะคะด้านหน้าตรงนั้นก็คือสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คนั่นเองค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยในแต่ละวันจะมีคนมาเที่ยวชมเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นคนมาออกกำลังกายมาปิกนิกมานั่งพักผ่อนหย่อนใจหรือว่านักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยแหละค่ะอยากจะมาเยี่ยมชมเขาเคลมไว้นะคะว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีคน40 ล้านคนเป็นอย่างต่ำมาที่นี่40 ล้านคนนี้ก็ประมาณเกินครึ่งของประชากรไทยอีกนะคะด้านในเนี่ยก็จะมีจุดน่าสนใจจุดสวยงามอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะจนทำให้มีหนังมีละครมาถ่ายงานกันที่นี่ไม่ต่ำกว่า300 เรื่องค่ะแล้วในที่สุดนะคะเพราะว่าเขาโด่งดังอย่างนี้ค่ะก็เลยได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกในปี 2017 ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปนั่งเล่นชมวิวปิกนิกในที่สวยๆงามๆกันนะคะเดินเข้ามาไม่กี่ก้าวก็เหมือนกับหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยค่ะจากตึกสูงเสียดฟ้าที่เราเห็นจนลายตาตอนนี้นะคะมองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้สูงนับไม่ถ้วนเห็นแบบนี้อย่าเพิ่งคิดนะคะว่าเกิดขึ้นโดยธรรมชาติจริงๆแล้วทั้งหมดนี่คือฝีมือการออกแบบของมนุษย์ต้องบอกว่าเซ็นทรัลพาร์คนั้นเป็นสวนสาธารณะแห่งแรกของอเมริกาเลยนะคะที่เขามีการวางแผนออกแบบการก่อสร้างอย่างเป็นระเบียบแบบแผนแล้วผลลัพธ์นะคะก็คือพื้นที่สีเขียวสุดตระการตาเหมือนว่าเรานั้นหลุดเข้าไปในป่าเทพนิยายเต็มไปด้วยเส้นทางถนนเส้นเล็กเส้นน้อยลัดเลาะไปตามธรรมชาติกว่า100 เส้นทางซึ่งกูดนะคะคิดว่าแต่ละเส้นทางเนี่ยถูกออกแบบมาให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบสุดๆเลยล่ะค่ะเป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมพอเข้ามาปุ๊บนะคะเราจะรู้สึกว่าเปลี่ยนบรรยากาศเลยจากตอนแรกเนี่ยพอเราอยู่ด้านนอกก็จะมีตึกสูงนะคะเสียดฟ้าเต็มไปหมดเลยแต่พอมาอยู่ตรงนี้นะคะเราจะเห็นได้เลยว่าที่นี่เขียวชอุ่มสดชื่นมากๆมีเสียงนกเสียงไม้ฟังแล้วเนี่ยรื่นรมมากๆเลยแต่ว่าอย่าเพิ่งเพลินนะคะมาที่นี่เนี่ยแนะนำเลยว่าจะต้องวางแผนให้ดีว่าเราจะมาทำอะไรกันบ้างค่ะเพราะเขามีขนาดใหญ่มากสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คเนี่ย 3.42 ตารางกิโลเมตรได้นะคะประมาณสวนลุม 6-7 เท่าเลยละค่ะแล้วในนี้นะคะเขาก็จะแยกชัดเจนเลยสมมติเราอยากจะมาออกกำลังกายใช่ไหมคะใค
เขาก็จะมีสระน้ำให้เราพายเรือมีสระว่ายน้ำให้เราว่ายน้ำรวมถึงมีลู่วิ่งลู่ปั่นจักรยานมีจุดขี่ม้านั่งรถม้าแล้วใครที่ชอบกีฬาที่ทำเป็นกลุ่มเขาก็จะมีลานบาสเกตบอลลานเบสบอลนะคะหรือว่าสนามฟุตบอลอีกด้วยนะคะแต่กูเนี่ยไม่ใช่สายกีฬาค่ะทุกคนกูจะมาทำกิจกรรมที่เราเห็นคนในหนังเขาทำกันบ่อยมากๆแล้วก็คิดว่าถ้ามานิวยอร์กอยากจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งค่ะกูอยากจะมานั่งอ่านหนังสือทานแซนด์วิชปิกนิกที่เซ็นทรัลพาร์คค่ะที่นี่จะมีอยู่หลายจุดมากๆนะคะที่เขาบอกว่าสวยมากๆเดี๋ยวเราจะไปตามหาจุดสวยๆกันค่ะจุดนั่งปิกนิกนะคะที่ดังๆเลยแล้วก็หนังชอบมาถ่ายกันเนี่ยเขาจะมีอยู่2ที่ค่ะก็จะมี Cherry Hill กับ Sheep Meadow นะคะกูเนี่ยจะมาที่ Sheep Meadow ค่ะเพราะว่าอย่างนั้นเลยค่ะถ้ามองไปปุ๊บเราจะเห็นว่าเป็นพื้นที่โล่งสีเขียวสวยมากด้านหลังนะคะก็จะเป็นวิวของตึกสูงๆของแมนฮัตตันค่ะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะคือว่าทำไมเขาปิดประตูเมื่อเช้าก็เช็คดูแล้วนะว่ามีที่ไหนปิดประตูไม่เท่าไหร่ค่ะทุกคนมันดูเหมือนข้างในมันไม่มีคนนั่งเลยอะตึงน่าจะปิดคือตรงนี้ใช่ไหมครับใช่ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นลานโล่งๆเลยส่วนฝั่งเนี้ยก็จะเป็นมุมอันนี้คือตรงขอบเราก็จะเห็นตึกสูงๆอย่างเงี้ยเต็มเลยมันจะมีหนังประมาณ 4-5 เรื่องที่เวลาเขามาถ่ายกันเนี่ยเขาจะถ่ายกันตรงนี้ค่ะไม่เป็นไรค่ะทุกคนจะบอกว่าจุดปิกนิกเยอะมากที่นี่ใหญ่มากอย่าไปคิดประมาณแล้วเดี๋ยวด่าปิดไปตรงอื่นได้ค่ะเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าช่วงนี้ก็จะมีเหมือนแบบคุณพ่อคุณแม่พาลูกๆมาเดินเล่นมีคนมาออกกำลังกายมีมาเล่นแบบกีฬาตรงนู้นทั้งวันเลยนะคะที่นี่ไม่เคยเหงาค่ะแต่เราเนี่ยสิเหงาจังเลยอุตส่าห์พูดไว้ดิบดีเซ็นทรัลพาร์คนั้นนะคะจะถูกแบ่งด้วยถนนที่ตัดผ่านสวนสาธารณะเป็น3ส่วนโซนเหนือโซนกลางแล้วก็โซนล่างสุดที่เราอยู่ค่ะทุกจุดนะคะจะมีจุดพักผ่อนจุดออกกำลังกายไว้บริการคนทุกเพศทุกวัยแต่สำหรับการมาปิกนิกของเรานะคะจุดเด่นของเซ็นทรัลพาร์คก็คือการได้นั่งทานอาหารท่ามกลางธรรมชาติพร้อมๆไปกับการชมวิวตึกสูงทันสมัยเรียงรายเต็มเส้นขอบฟ้าและจุดปิกนิกที่เรากำลังจะไปนะคะเรียกว่า Cherry Hill สวยไม่แพ้กันเลยค่ะในที่สุดค่ะเราก็ได้จุดปิกนิกของเราแล้วนะคะ Cherry Hill สวยมากเลยด้านหลังเห็นไหมคะพื้นที่สีเขียวชอุ่มส่วนไฮไลท์เนี่ยอยู่ตรงด้านหน้าค่ะมองออกไปปุ๊บนะคะเราจะเห็นบ่อน้ำกว้างใหญ่มากๆเลยและในวันที่อากาศดีๆแบบนี้เนี่ยก็จะมีคนมาพายเรือเล่นด้วยนะคะมองไปไกลอีกเห็นไหมคะคุณผู้ชมตรงนั้นเนี่ยเราจะเห็นเส้นขอบฟ้าถูกตัดด้วยตึกสูงสวยงามของเกาะแมนฮัตตันกันค่ะเขาก็เลยบอกว่าที่นี่เนี่ยนะคะเหมาะกับการมานั่งพักผ่อนอ่านหนังสือทานแซนด์วิชกันมากๆเลยล่ะค่ะที่เซ็นทรัลพาร์คเนี่ยนะคะเขาเปิดให้บริการให้ทุกคนมาพักผ่อนหย่อนใจกัน160กว่าปีได้แล้วค่ะจุดเริ่มต้นเลยนะคะมาจากผู้มีอันจะกินที่เกาะแมนฮัตตันนี่แหละค่ะอยู่ที่นี่รู้สึกอึดอัดคับแคบไม่มีพื้นที่สีเขียวไม่เหมือนกับเวลาที่เขาไปพักผ่อนที่ยุโรปอังกฤษฝรั่งเศสเขาก็จะมีสวนสาธารณะสวยๆนะคะมีทางกว้างๆให้รถม้านั้นสามารถวิ่งผ่านได้คนในรถม้าก็ได้ชมนกชมไม้ชมความสวยงามค่ะก็เลยรวมตัวกันค่ะเพื่อสร้างสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คขึ้นมา
และเขาก็บอกด้วยนะคะว่านอกจากคนรวยจะได้นั่งรถม้าชมความสวยงามของธรรมชาติคนจนๆหาเช้ากินค่ำเนี่ยก็จะได้มีพื้นที่กว้างๆสีเขียวๆให้ได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันด้วยค่ะเรียกได้ว่าเป็นสวนสาธารณะที่เปิดให้สำหรับทุกคนในนิวยอร์กไม่ว่าจะจนหรือว่าจะรวยนั่นเองค่ะแต่นอกจากความสวยงามสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วพอเซ็นทรัลพาร์คสร้างเสร็จเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะคุณผู้ชมที่นี่นะคะราคาที่ดินเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยค่ะจากแต่ก่อนราคาไม่แพงมากพอสวนสาธารณะเสร็จปุ๊บตึกต่างๆที่อยู่รอบนอกเนี่ยก็มองเห็นความสวยงามตรงนี้ราคาพุ่งขึ้นไป700 800หรือว่า 1,000% เลยนะคะทำให้คนที่บ้านอยู่ใกล้เซ็นทรัลพาร์คเนี่ยกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีได้แบบไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะขอทานแซนด์วิชแก้หิวก่อนแล้วจะพาไปชมไฮไลท์อื่นๆในเซ็นทรัลพาร์คกันต่อค่ะในเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยนะคะเราจะเห็นได้ว่าจะมีอนุสรณ์สถานมีรูปปั้นอยู่หลายจุดมากๆแต่ที่นี่มีอนุสรณ์สถานที่พิเศษมากๆเลยนะคะอยู่จุดหนึ่งค่ะเรียกว่า Strawberry Field ค่ะใครที่เป็นสาวก The Beatles หรือว่าวงเต่าทองเนี่ยต้องรู้จักแน่นอนเพราะว่าเขาเอามาจากชื่อค่ะเพลง Strawberry Field Forever นั่นเองตรงนี้นะคะถ้าเรามองไปรอบๆเนี่ยไม่มีรูปปั้นจอห์น เลนนอนค่ะนั่นเป็นเพราะว่าภรรยาของเขานะคะต้องการจะสร้างอนุสรณ์สถานให้กับคุณจอห์นแต่เป็นรูปแบบที่เขาชอบสมัยใหม่อินดี้นิดๆนะคะเขาเนี่ยก็เลยเชิญชวนคนแล้วก็ทุกประเทศทั่วโลกเลยให้ช่วยกันหาต้นไม้ใบหญ้าอิฐหินนะคะหรือว่ากระเบื้องต่างๆมาตกแต่งอนุสรณ์สถานแห่งนี้ค่ะแต่ไฮไลท์นะคะอยู่ตรงกลางตรงนู้นค่ะเห็นไหมคะว่าจะเป็นกระเบื้องโมเสกนะคะอันนี้ส่งตรงมาเลยค่ะจากเนเปิลอิตาลีที่ขึ้นชื่อเรื่องโมเสกมากๆนะคะแล้วถ้าเรามองดูจะเห็นว่าเขาจะเขียนว่า Imagine ค่ะชื่อเพลงดังนะคะที่คุณจอห์น เลนนอนแต่งขึ้นมาสื่อถึงอิสรภาพเสรีภาพแล้วก็ความเท่าเทียมกันของทุกคนนั่นเองค่ะแล้วถามว่าอยากรู้ไหมคะว่าทำไม Imagine ต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าคุณจอห์น เลนนอนกับภรรยาเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในตึกตรงข้ามตรงนั้นเองนะคะไม่ไกลเลยล่ะค่ะในทุกๆวันถ้าอากาศดีๆท้องฟ้าสดใสเนี่ยเขาก็จะเดินลงมาจับมือเดินเล่นพูดคุยกันบริเวณนี้ค่ะก็เลยเป็นจุดที่คนที่เป็นแฟนคลับจอห์น เลนนอนหรือว่า The Beatles นะคะจะมานั่งพักผ่อนชมวิวแล้วก็ฟังดนตรีจากเหล่าศิลปินด้วยล่ะค่ะ Welcome, Strawberry Field. Central Park นะคะถือได้ว่าเป็นสวนสาธารณะที่เกิดขึ้นจากคนนิวยอร์กทุกคนจริงๆนะคะถ้าดูให้ดีเราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้รับการบริจาคมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเล็กๆน้อยๆนะคะอย่างเช่นต้นไม้เนี่ยเขาก็จะมีการบันทึกไว้ด้วยนะคะบนแผ่นกระเบื้องค่ะคุณเชอรี่บริจาคต้นโอ๊กBenedict Family บริจาคต้น Cherry Tree นะคะและอีกต่างๆนานาค่ะแต่นอกจากการบริจาคเล็กๆน้อยๆแบบนี้แล้วนะคะการบริจาคเพื่อสร้างแลนด์มาร์คสำคัญก็มีเหมือนกันค่ะอย่างเช่นตรงนี้เลยนะคะที่เขาเรียกว่า The Mall and Literacy Walk เนี่ยก็เกิดขึ้นจากเงินบริจาคของคนนิวยอร์กค่ะและที่เรียกว่า The Mall เนี่ยนะคะอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นห้างนะคะคนไทยชอบคิดว่า The Mall คือห้างแต่คำว่า Mall จริงๆแล้วเนี่ยเขาหมายถึงเป็นตรอกหรือว่าเป็นทางเดินที่ยาวลึกเข้าไปเลยนะคะส่วน Literacy Walk เนี่ยหมายถึงเส้นทางวรรณกรรมนั่นเองเรียกแบบนี้เพราะอะไรใช่ไหมคะสองฝั่งของเราเลยจะมีรูปปั้นนะคะเพื่อสร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์สถานให้กับนักกวีนักประพันธ์นักเขียนที่มีชื่อเสียงในอเมริกันนั่นเองค่ะ
ตรงจุดนี้นะคะเราจะเห็นได้เลยว่าเป็นไฮไลท์ค่ะผู้คนมากมายมาเดินเล่นสเก็ตพาน้องหมามาเดินมานั่งเล่นนะคะมาขายของกันตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าในสมัยก่อนเป็นทางให้รถม้านั้นวิ่งผ่านไปนะคะจนสุดทางเดินเลยแต่ปัจจุบันนี้ค่ะพอเป็นที่ให้คนได้มาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจคนก็มีเวลานะคะได้ชื่นชมธรรมชาติมากขึ้นเลยเห็นค่ะว่าที่นี่มีอุโมงค์ต้นไม้สวยมากๆเลยนะคะสองฝั่งเรียงรายด้วยต้นไม้ประจำถิ่นของอเมริกาค่ะเรียกว่าอเมริกันเอิร์มนั่นเองค่ะแต่ที่นี่เนี่ยไม่ได้มีอยู่แล้วนะคะเขาเพิ่งนำมาปลูกค่ะทุกคนโดยเลือกต้นนี้เพราะว่าผิวต้นไม้เนี่ยมีความสวยงามมากๆและพอเริ่มโตก็จะแตกกิ่งก้านสาขาบิดเบี้ยวไปมาทำให้ดูมีมิติสวยงามจริงๆค่ะธีมสีกัญชาชอบว่ะyourself. It's very pretty. Is this a flat iron? Yes. So if you notice, like they're all pressed into the paper, so it's an all printing technique. I never heard anyone refer to my work with the. I love that word you use, charming. It's so nice. It sounds English. Like, are you? Samniang. From England, or you're not? So what would you say, like the equivalent in America? No, it sounds so nice though. I mean, it sounds more sophisticated. Usually people like, I don't know. She used to study in England, so I usually people usually say charming. So I think maybe that's why. You're right though. No. I love that. It's just like there's no tourists this year, so I'm not really. This last year too. But I love that word sounds so. อันเนี้ยถ้าคุณกูซื้อน่ารักเพราะมันคือไฟเขียวไฟแดงของที่นิวยอร์ก I think these are so cute. The Empire and the birds. You want those too? That's so sweet. Yeah. So if you go on YouTube, you can see like if you just type in my name, anytime you have time, you can just see my entire first book as a video. Wow. We definitely check into that. Thank you guys. I really appreciate it. Very Enjoy nice. my work, okay? I will. Thank you. Have a good day. You as well. Bye bye. Bye guys. น่ารักมาก เขาไม่ใช้คำว่า charming ใช่ไหมเขาต้องใช้คำว่าอะไรคือเปล่งเสียงได้แบบว่าเหมือนกับเขารู้สึกดีกับเสียงคุณกูที่เวลาแบบเฮ้ยน่ารักอะไรอย่างนี้ไม่เขาบอกว่าปกติไม่ค่อยได้ยินคนพูดคำว่า charming เขาพูดคำว่าอะไรต้องไปฟังไม่รู้แต่เขาบอกเขาชอบสำเนียงน่ารักนะเดี๋ยวนะมาทำงานไม่ได้มาช้อปปิ้งเนี่ยเราชอบแล้วเริ่มแต่มันน่ารักนะเขาชอบอันเนี้ยคือ traffic light ที่นี่มันแปลกใช่น่ารักมากเห็นแล้วแบบคือใช่เลยมันคือจุดที่เราไปพูดกันเมื่อตรงถนนฟิฟเอเวนิวนอนน่ารักไงเขาต้องว่ามันคิ้วแน่ๆเลยใช่ต่อไปนี้จะไม่พูด charming พูด cute that's so cuteเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาใช้ต้น American Elm เพราะว่าเวลามันแตกกิ่งก้านออกไปมันจะไม่ออกไปตรงๆมันจะบิดเห็นไหมบิดงอคล้ายๆกับบอนไซเนาะเห็นเจ้าถิ่นเขาไม่ถ่ายก็เลยตามเขาไปเนี่ยมันมีแบบคือเขาบอกว่า American Elm ผิวมันจะสวยมากที่เขาเห็นป้าผิวมันจะเหมือนต้นไม้เก่าแตกแล้วเขาไม่ได้มีแค่ลายแบบลายแตกเฉยๆนะเขาจะมีตรงตาที่ตาเขาจะเป็นตุ่มนูนออกมาแล้วก็จะมีรูตรงข้างในด้วย
ตรงนี้นะคะทุกคนเราเดินมาเนี่ยสุดที่เขาเรียกว่าทางเดินเดอะมอลล์แล้วเดี๋ยวจะพาไปถึงไฮไลท์นะคะซึ่งสถาปนิกเนี่ยตั้งใจสร้างสรรค์มากๆเลยนี่อยู่ตรงด้านหน้านั้นเลยนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะเราจะเรียกกันว่า Bethesda Terrace นะคะจะมีอยู่2ชั้นด้วยกันนะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าทำไมเขาถึงบอกว่าตรงนี้คือใจกลางเซ็นทรัลพาร์คที่สวยที่สุดเลยค่ะมาถึงแล้วค่ะสิ้นสุดทางเดินเดอะมอลล์เริ่มต้นเข้าสู่ Bethesda Terrace ค่ะตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นสถาปัตยกรรมเป็นสิ่งก่อสร้างที่สถาปนิกคนสร้างเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยตั้งใจนำเสนอมากๆเลยนะคะเขาต้องการสร้างออกมาเนี่ยให้มีความสวยงามโดดเด่นตัดกับธรรมชาติเลยล่ะค่ะจากธรรมชาติเคี้ยวชอุ่มมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินที่มีทั้งโมเสกอิฐหินปูนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีการสื่อถึงธรรมชาติแล้วก็ฤดูต่างๆด้วยเราก็เลยจะเห็นว่าเขาจะมีการตกแต่งแกะสลักมีปูนปั้นต่างๆนะคะเป็นลวดลายของ4ฤดูค่ะฤดูร้อนฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวนั่นเองนะคะซึ่งจุดนี้นะคะหลักๆเลยก็คือให้คนที่เดินมาจากเดอะมอลล์ตรงนั้นแหละค่ะมาหยุดพักได้พบปะพูดคุยนัดเจอกันตรงนี้แล้วก็ชื่นชมกับวิวสวยงามนะคะรอบตัวเราเลยค่ะไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะที่นี่จริงๆมี2ชั้นค่ะแล้วเห็นด้านหลังตรงนั้นไหมคะน้ำพุเบธเอสดาค่ะเดี๋ยวกูจะพาไปดูใกล้ๆกันนะคะแล้วจะเล่าให้ฟังว่าเขามีความสำคัญยังไงกันบ้างค่ะนี่ค่ะตรงนี้นะคะอย่างที่บอกไปเทเรสเนี่ยมี2ชั้นค่ะชั้นล่างเนี่ยสวยมากๆเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูตอนนี้นะคะอยากให้มองไปด้านหน้าตรงนั้นก่อนค่ะน้ำพุเบธเอสดานั่นเองค่ะตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่เยรูซาเล็มที่สามารถช่วยรักษาคนจากโรคภัยไข้เจ็บได้นั่นเองค่ะเราก็เลยจะเห็นนะคะว่าด้านบนสุดเห็นไหมคะเขาจะมีนางฟ้าแห่งทาราค่ะที่ค่อยๆปล่อยนะคะสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ออกมานั่นเองและด้วยความที่จุดนี้ค่ะจะเป็นน้ำพุที่หลายคนบอกนะคะว่าสวยที่สุดในอเมริกาแล้วก็ใหญ่ที่สุดในนิวยอร์กด้วยล่ะค่ะเราก็เลยจะเห็นคนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันเต็มไปหมดเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะมองข้ามน้ำพุไปเห็นไหมคะวิวด้านหลังเป็นบ่อน้ำกว้างมากเลยนะคะแล้วก็จะมีคนเนี่ยพายเรือมาเป็นระยะเลยค่ะก็เลยจะเป็นอีก1จุดนะคะที่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์เซ็นทรัลพาร์คมาแล้วห้ามพลาดค่ะและก็จากตรงนี้ไปนะคะเดินตรงไปปุ๊บค่ะมองขึ้นไปก็จะเป็นจุดที่เรายืนอยู่ด้านบนนะคะส่วนด้านล่างตรงนี้ค่ะก็คือไฮไลท์สำคัญที่มีคุณค่าทางสถาปัตยกรรมเป็นอย่างมากเลยนะคะเขาเรียกกันว่าอาร์เคดนั่นเองค่ะเจ้าอาร์เคดเนี่ยนะคะก่อสร้างมาประมาณ100 กว่าปีได้แล้วล่ะค่ะเริ่มมาพร้อมๆกับการมีสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คเลยนะคะด้านในเนี่ยพอขึ้นไปปุ๊บนะคะอยากให้ทุกคนเงยหน้ามองค่ะเราจะเห็นกระเบื้องโมเสกกระเบื้องตกแต่งสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะสวยมากเลยใช่ไหมคะตอนแรกเนี่ยนะคะก็กะจะเล่าให้ทุกคนฟังแหละว่ามีความสวยงามยังไงบ้างแต่ว่า
พอเห็นเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหพูดไม่ออกเลยสวยจริงๆบางคนนะคะก็บอกว่าตรงนี้เป็นแค่ทางเดินธรรมดาแต่ใครที่ชอบความสวยสดงดงามของสีสันของสถาปัตยกรรมนะคะก็จะบอกว่าตรงนี้ค่ะเหมือนกับพระราชวังย่อมๆในเซ็นทรัลพาร์คเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะก่อนมาที่นี่เนี่ยก็พอจะได้ยินชื่อเสียงความอลังการของเซ็นทรัลพาร์คสวนสาธารณะใจกลางนิวยอร์กมาบ้างแล้วแต่แหมพอมาได้เห็นของจริงแล้วนะคะรู้เลยว่าสวนสาธารณะแห่งนี้ยิ่งใหญ่มากสวยมากแล้วก็เขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์สุดๆค่ะสมแล้วล่ะค่ะที่เป็นปอดสีเขียวของเหล่าอภิมหาเศรษฐีของโลกวันนี้นะคะกู๊ดเก็บบรรยากาศไฮไลท์แลนด์มาร์คสีเขียวของนิวยอร์กมาฝากกันแล้วหวังว่าทุกคนจะชุ่มฉ่ำหัวใจไปกับเซ็นทรัลพาร์คนะคะคราวหน้าจะพาไปไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ